ก็จะมาปรุงกันค่ะมีผงวุ้นแล้วก็เกลือน้ำตาลทรายอะไรนี้ค่ะใส่1 กิโลค่ะก็วุ้น2 ถาดก็นี่ขนาดวุ้น2 ห่อเล็กค่ะเกลือค่ะเกลือนิดหน่อยค่ะแล้วก็ชิมเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวจะเค็มเข้ากันแล้วก็ไปตั้งไฟให้เดือดค่ะคนไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะเดือดแล้วนะคะเตรียมตักใส่ถาดค่ะตักใส่ถาดค่ะแล้วค่ะรอให้ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วแข็งตัวค่ะตอนนี้ก็แข็งดีแล้วนะคะตักใส่จานได้ค่ะ